เค้กมอคค่าสูตรคัพเค้กชิฟฟ่อนนุ่มฟูชวนทำคัพเค้กง่ายๆแต่อร่อยเป็นสูตรเค้กโฮมเมดที่ทำง่ายมากๆเนื้อเค้กนุ่มฟูรสชาติหวานกำลังดีเพิ่มความอร่อยด้วยการใส่ลูกเกดและอัลมอนด์สไลด์ไปลงมือทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกมาแช่ลูกเกดก่อนใส่น้ำร้อนลงไปในลูกเกดจากนั้นพักไว้ประมาณ10 นาทีเมื่อครบเวลาก็เทน้ำทิ้งแล้วพักไว้ให้เสด็จน้ำถ้าลูกเกดเม็ดใหญ่จะนำไปแบ่งครึ่งเมื่อนำไปวางบนหน้าเค้กลูกเกดจะได้ไม่จมลงไปง่ายเรียมลูกเกดเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนต่อไปมาทำน้ำกาแฟใส่น้ำร้อนลงไปในผงกาแฟคนให้ละลายเข้ากันพักไว้ให้เย็นขั้นตอนต่อไปมาทำการแยกไข่จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3 ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันโดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดลงไปในไข่ขาวแนะนำว่าควรใช้ไข่สดใหม่เค้กจะได้ไม่คาวเวลาตีไข่ขาวก็จะได้ตีขึ้นง่ายแยกไข่เสร็จแล้วต่อไปเรามาทำส่วนผสมของไข่แดงใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปในไข่แดงตามด้วยนมสดเสร็จแล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อคนส่วนผสมจนเข้ากันดีใส่น้ำมันลงไปจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวตามด้วยน้ำกาแฟเสร็จแล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันจะใส่กลิ่นกาแฟหรือกลิ่นวานิลาลงไปด้วยก็ได้จากนั้นร่อนแป้งเค้กก็จะมีแป้งเค้กผงฟูและผงโกโก้ร่อนส่วนผสมทั้ง3 อย่างลงไปเสร็จแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วคนให้เข้ากันด้วยความเร็วจนหมดผงแป้งเสร็จแล้วก็จะพักส่วนผสมของไข่แดงไว้ก่อนต่อไปเรามาตีไข่ขาวบีบน้ำมะนาวลงไปในไข่ขาวสูตรนี้จะใช้น้ำมะนาวเพื่อนๆสามารถใช้ครีมออฟทาได้จากนั้นเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวจนขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยใส่น้ำตาลทรายลงไปแจกแบ่งใส่3 ครั้งโดยแต่ละครั้งให้ห่างกันประมาณ 10-15 วินาทีใส่จนกระทั่งน้ำตาลทรายหมดเมื่อใส่น้ำตาลทรายลงไปหมดแล้วเราก็จะตีไข่ขาวต่อจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปานกลางปลายงองุ้มประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้เสร็จแล้วเราก็จะตีไข่ขาวต่ออีกประมาณ30 วินาทีด้วยความเร็วต่ำเพื่อเป็นการตัดอากาศนำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงโดยแบ่งใส่3 ครั้งแต่ละครั้งให้เราคนตะล่อมด้วยความเบามือแต่ทั้งนี้ก็ควรทำด้วยความรวดเร็วหากคนผสมนานอาจทำให้เค้กยุบไม่นุ่มฟูขั้นตอนนี้จะใช้ไม้พายหรือใช้ตะกร้อมือทำตามที่เราถนัดได้เลยคนตะล่อมส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วต่อไปเรามาตักใส่ถ้วยใช้เป็นถ้วยอลูมิเนียมขันข้าวเบอร์8วางด้วยกระดาษจีบเบอร์3220เสร็จแล้วก็ตักส่วนผสมใส่ถ้วยเลยค่ะจะใช้สกู๊ปไอศครีมขนาด5 เซนตักส่วนผสมในปริมาณ1 สกู๊ปครึ่งหรือน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 40-42 กรัมแจกใส่ได้10 ถ้วยเสร็จแล้วก็ให้เราเคาะเบาๆทุกถ้วยเพื่อไล่อากาศจากนั้นก็วางท็อปปิ้งด้านบนด้วยลูกเกดและอัลมอนด์สไลด์ตัวอัลมอนด์สไลด์แจ็คไม่ได้อบก่อนเพื่อนๆจะอบก่อนก็ได้เสร็จแล้วให้นำเข้าอบทันทีอบที่อุณหภูมิ160 องศาใส่ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ16 นาทีทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละท่านครบเวลาแล้วก็นำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆให้เค้กเสร็จตัวพักไว้ให้อุ่นจากนั้นก็นำเค้กออกจากถ้วยใครทำขายก็รอให้เค้กเย็นสนิทแล้วก็แพ็คใส่กล่องเค้กชิฟฟ่อนมอคค่าสูตรนี้เนื้อนุ่มฟูหอมอร่อยอบแล้วเค้กไม่ยุบก้นไม่หดเป็นสูตรเค้กง่ายๆทำขายได้เลยหรือเพื่อนๆจะทำทานเองทำแจกปีใหม่นี้ก็ลองทำกันดูวิธีการทำไม่ยุ่งยากมือใหม่สามารถทำได้แน่นอนจะทดลองใส่กล่อง M020 ก็สามารถใส่ได้พอดีค่ะเป็นกล่องพลาสติกมีฝาปิดสนิทใส่กล่องปิดฝาแล้วติดสติกเกอร์เพิ่มลงไปก็ทำให้เค้กดูน่าสนใจแล้วก็สวยงามยิ่งขึ้นขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ